วันหยุดที่ผ่านมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายที่นะฮะนี่พายุงวงช้างพัดถล่มอันนี้เกิดขึ้นที่ศรีราชาชลบุรีพายุถล่ม2 อำเภอที่จังหวัดเชียงรายเป็นพายุฤดูร้อนดินเหมืองถล่มคอสะพานขาดอันนี้เกิดขึ้นที่แม่เมาะจังหวัดลำปางไล่เลียงตรวจสอบกันซะหน่อยนะฮะไปดูที่เชียงรายกันก่อนเพราะว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเกิดเหตุพายุฤดูร้อนนะฮะเป็นฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกในหลายหมู่บ้านของตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายคุณดูสิเต็มไปหมดเลยโอ้โหขาวโพลนแบบนี้เลยนะครับก็ลูกเห็บตกแบบนี้ส่งผลให้หลังคาบ้านเรือนแล้วก็โรงรถเสียหายจำนวนไม่น้อยเลยนะฮะขณะที่ต้นไม้ก็หักโค่นล้มและป้ายโฆษณาก็ล้มระเนระนาดจากความแรงของลมนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ออกเร่งสำรวจและให้การช่วยเหลือโดยด่วนครับนอกจากนี้ยังมีเสาไฟฟ้าแรงสูงโยกเอ็นอีกหลายต้นส่วนในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์และอำเภอเทิงก็มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงเช่นกันเคราะห์ดีที่ไม่มีลูกเห็บตกแต่กระแสไฟฟ้าในพื้นที่ตรงนี้นะดับนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงล่าสุดเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการแก้ไขให้ใช้การได้ตามปกติแล้วครับแต่ดูสิชาวบ้านก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะแล้วมันเม็ดใหญ่ๆนะลงมามันก็เสียงปอกปักปอกปักปอกปักเนาะเยอะเหมือนกันนะลูกเห็บนะคะส่วนที่จังหวัด101ค่ะมีพายุฤดูร้อนแล้วก็ฝนตกหนักเหมือนกันนะคะทำให้ต้นไม้หักโค่นนอกจากนี้ยังมีบ้านบางหลังถูกต้นไม้เนี่ยโค่นลงมาทับที่หลังคาบ้านและหลังคาบ้านก็ถูกพายุพัดได้รับความเสียหายด้วยโดยเฉพาะพื้นที่บ้านดอนชัยหมู่ที่3และบ้านชัยอุดมหมู่ที่8ในตำบลหนองพอกมีบ้านเรือนถูกลมพายุพัดหลังคาเนี่ยปลิวว่อนเลยค่ะได้รับความเสียหายไปกว่า20หลังขณะที่ชาวบ้านผู้ประสบภัยก็ต้องช่วยกันตัดต้นไม้แล้วก็ขนย้ายสิ่งของกันแบบจ้าละวันเลยพร้อมต้องแจ้งไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเพื่อเร่งขอความช่วยเหลือโดยด่วนค่ะครับส่วนที่ศรีราชาที่ชลบุรีก็ชาวบ้านก็บอกเหมือนกันดูสิเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อุ้ยนี่คุณดูนี่คือภาพสักครู่ที่เป็นแผ่นสีเขียวที่เปิดหลังคานะคะมันปลิวไปหมดเลยฮะชาวบ้านเนี่ยตกอกตกใจหมดเลยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่เนี่ยจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลังจากเกิดพายุงวงช้างพัดถล่มบ้านเรือนพังเสียหายกว่า80หลังในพื้นที่หมู่1หมู่2หมู่6และหมู่10ที่ตำบลบางพระนะครับโดยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยมีชาวบ้านจำนวนมากทยอยเดินทางมายื่นเอกสารพร้อมรูปถ่ายสภาพความเสียหายเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ดูซึ่งนอกจากรูปถ่ายแล้วเมื่อสักครู่เอาคลิปออกมาดูด้วยออกมาบอกเจ้าหน้าที่ด้วยว่าโอ้โหลมมันแรงขนาดนี้นะครับก็เพื่อให้เกิดการเร่งรัดอนุมัติงบประมาณในการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนะครับโดยชาวบ้านที่ไม่มีที่พักอาศัยทางอบต.บางพระเนี่ยได้ตั้งเต็นท์ผ้าใบเพื่อให้พักอาศัยชั่วคราวแล้วก็ในวันนี้เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ซ่อมแซมบ้านเรือนให้บางส่วนนะครับก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในพื้นที่นะฮะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาอยู่ที่นี่มาไม่เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตตอนแรกเกิดพายุฝนก่อนจากนั้นมีเสียงฟ้าผ่าตามมาด้วยพายุหมุนขนาดใหญ่พัดถล่มอยู่นานกว่า5นาทีหอบเอาหลังคาบ้านเนี่ยหายไปทั้งหลังเนี่ยแล้วก็เป็นดั่งที่คลิปเมื่อกี้ได้เปิดเผยให้ดูคุณดูสิโอ้ผู้เฒ่าผู้แก่บอกไม่เคยเจอเลยแบบนี้หลังคามาหล่นอยู่ที่พื้นนะคะใช่ครับไปดูที่จังหวัดลำปางกันนะฮะไปที่อำเภอแม่เมาะครับเกิดเหตุดินเหมืองแม่เมาะเนี่ยสไลด์ทับถนนเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่17มีนาคมนะฮะบริเวณจุดทิ้งดินในพื้นที่เหมืองของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเป็นดินซุดตัวบริเวณกว้างแล้วก็ดินสไลด์เป็นแนวยาวกว่า1กิโลเมตรทับถนนสายแม่เมาะบ้านดงก็ส่งผลให้ถนนเนี่ยซุดตัวตามไปด้วยคอสะพานขาดและเสาไฟฟ้าคอนกรีตเนี่ยล้มหลาย10ต้นนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณที่ทิ้งดินด้านตะวันตกของเหมืองแม่เมาะพื้นที่หมู่6ที่ตำบลแม่เมาะเนี่ยนะฮะก็เสาไฟฟ้าแรงสูง5ต้นพังเสียหายสายพานลำเลียงดินบางส่วนของเหมืองแม่เมาะได้รับความเสียหายแล้วก็เส้นทางสัญจรบริเวณถนนเลียบคลองส่งน้ำไม่สามารถใช้งานได้บางส่วนความยาวของจุดที่ดินสไลด์เนี่ยประมาณ1กิโลเมตรทิศทางการสไลด์เข้ามาทางเหมืองส่วนสาเหตุตอนนี้ยังไม่ชี้ชัดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับแต่คาดว่าน่าจะคล้ายกับเหตุการณ์ดินเคลื่อนตัวระหว่างชั้นดินเก่ากับชั้นดินใหม่เหมือนในช่วงหน้าฝนที่เคยเกิดมาตอนนี้ต้องรอการตรวจสอบจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับอันนี้ทางด้านรองผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและคณะเนี่ยได้ร่วมกันแถลงข่าวชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่า
ไม่ส่งผลกระทบนะต่อการผลิตไฟฟ้าของภาคเหนือก็ยังสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ตามปกติด้วยนะครับ